สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ในภาคเรียนที่ 2นี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทที่ 6ซึ่งเป็นเรื่องของเศษส่วนนะคะโดยมีครูเจี๊ยบเป็นผู้สอนเหมือนเดิมนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะเศษส่วนในภาษาอังกฤษใช้คำว่า fraction นะคะหมายถึงอะไรหมายถึงสัดส่วนของการแบ่งวัตถุสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันย้ำอีกครั้งนะคะว่าจะต้องแบ่งให้มันเป็นไงคะเท่ากันนะคะอย่างเช่นคุณครูมีวงกลมอยู่รูปหนึ่งนะคะแล้วครูก็แบ่งไหมคะแบ่งออกมาแล้วเป็นไงคะเท่ากันไหมคะเท่ากันแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะคะนี่นะคะส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะแล้วครูก็ระบายสีนะคะไปส่วนหนึ่งนี่ไหมคะเกิดเศษส่วนขึ้นมาแล้วนะคะในที่นี้คุณครูระบายสีไป1ส่วนนะคะนั่นก็คือ1ใน2ส่วนนะคะเห็นไหมคะ1ส่วนใน1 2ส่วนนะคะถ้าเราจะเขียนเป็นตัวเลขที่แสดงเศษส่วนนะคะเราจะเขียนยังไงวิธีการเขียนนะคะเขียนง่ายมากค่ะเขียนเศษก่อนค่ะเอาเศษไว้ข้างบนนะคะแล้วก็เอาตัวส่วนไปไว้ข้างล่างขีดเส้นกลางขั้นกลาง1เส้นนะคะนี่นะคะเขาเรียกว่าเส้นแบ่งเศษส่วนนะคะแล้วเศษคืออะไรเศษคือจำนวนที่แบ่งออกมานะคะนี่นะคะส่วนคืออะไรส่วนก็คือจำนวนทั้งหมดที่มีไหมคะเศษจำนวนที่แบ่งออกมา1ส่วนนะคะส่วนคือจำนวนทั้งหมดที่มี1ส่วน2ส่วนนะคะทีนี้เราจะเขียนตัวเลขเราก็เขียนแบบนี้นะคะเศษมี1นะคะส่วนมีเท่าไหร่คะ1 2เราก็เอา2ไปใส่ข้างล่างนะคะแล้วก็เขียนเส้นแบ่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้ตัวเศษส่วนมาแล้วนะคะเขียนอย่างนี้นะคะรูปนี้เขียนเศษส่วนได้เป็นเศษ1ส่วน2นะคะทีนี้มาดูภาพต่อไปนะคะนี่มีเท่าไหร่คะมี2ส่วนแบ่งออกไป1ส่วนก็เป็นเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็น1ส่วน2อันนี้ก็เป็น1ส่วน2เหมือนกันนะคะทั้ง3รูปนี้แสดงจำนวนเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน2นะคะดูข้อต่อไปนะคะคุณครูมีสี่เหลี่ยมนะคะอยู่รูปหนึ่งแล้วคุณครูก็แบ่งออกมาค่ะเป็นกี่ส่วนคะ1 2 3 4เป็น4ส่วนแล้วคุณครูก็ระบายสีไป1ส่วนนะคะภาพนี้แสดงจำนวนเศษส่วนเป็นเศษ1ส่วน4นะคะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะแบบนี้อ่านว่าอะไรคะอ่านว่า1 2นะคะเศษ2ส่วนอะไรคะ1 2 3 4เศษ2ส่วน4นะคะแบบนี้ก็เป็น1 2 3เป็นเศษ3ส่วน4และแบบนี้ก็จะเป็นเศษ4ส่วน4นะคะนักเรียนลองมาดูนะคะเนี่ยค่ะเห็นว่าเศษ4ส่วน4นะคะมันคือการระบายสีเต็มกระดาษทั้งหน้าเลยใช่ไหมคะนั่นก็คือเศษ4ส่วน4ก็คือจำนวนเท่าไหร่คะกระดาษ1หน้าหรือ1ส่วนนะคะนี่นะคะถ้าสังเกตให้ดีเห็นไหมคะถ้าตัวเศษและตัวส่วนนะคะมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ1นะคะนี่เห็นไหมคะเราระบายเต็มเลยนะคะก็คือ1ส่วนเองนะคะภาพนี้แสดงเศษส่วนเท่าไหร่คะ1 2 3 4จาก1 2 3 4 5 6 7 8นะคะเป็นเศษ4ส่วน8นะคะเศษ4ส่วน8เขียนเส้นแบ่งภาพนี้เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6มีเศษ5ส่วน6นั่นเองนะคะภาพนี้มีวงกลม1รูปนะคะ
แล้วก็แบ่งนะคะแบ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8แบ่งออกมาเป็น8ส่วนนะคะแล้วก็ระบายสี3ส่วนก็จะเป็นเศษอะไรคะเศษ3ส่วน8นั่นเองนะคะเป็นวงกลมอีกแล้วแบ่งอีกแล้วนะคะแบ่งออกมาเป็น8ส่วนใช่ไหมคะเมื่อกี้เรานับแล้วนะคะแล้วทำยังไงต่อครูระบายสีไป1ส่วนนะคะภาพนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน8นะคะแต่ถ้าครูระบายสีหมดเลยล่ะคะอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะคะเป็นเศษ8ส่วน8ใช่ไหมคะก็เท่ากับเศษ8ส่วน8เนี่ยก็คือรูปวงกลม1รูปนะคะนี่คะตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันก็เท่ากับเท่าไหร่คะ1นั่นเองนะคะจากการอธิบายทั้งหมดนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องของเศษส่วนเพิ่มขึ้นนะคะเราไปทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในไลน์นะคะแล้วให้นักเรียนกดไปทำนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะไปทำแบบทดสอบกันค่ะสวัสดีค่ะ